ถ้าพูดถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวในระบบบ้านสมาร์ทโฮมเราคงนึกถึง motion sensor หรือ PIR sensor เป็นอันดับแรกๆใช่ไหมครับอาจเป็นเพราะราคาที่เข้าถึงง่ายมีให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบการใช้งานก็ง่ายครับไม่ได้ซับซ้อนมากมายนักแต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานบางพื้นที่หรือในบางสถานการณ์นะครับวันนี้ผมมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งประเภทมาแนะนำนั่นก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวประเภทเรดาร์ที่ใช้เทคโนโลยีมิลลิเมตรเวฟตรวจสอบได้ว่ามีหรือไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้นๆตรวจจับได้แม้กระทั่งการเคลื่อนไหวเพียงเล็กๆน้อยๆครับแม้แต่เรานั่งอยู่เฉยๆก็ยังสามารถตรวจจับได้ก่อนจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ iPadShop DIY ด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์มีให้เลือกใช้งานทั้งแบบติดตั้งกับฝ้าเพดานหรือติดตั้งกับผนังมีทั้งแบบที่ใช้สัญญาณ Wi-Fi หรือ Zigbee ครับรุ่นที่ผมนำมาทดสอบในวันนี้เป็นรุ่นติดตั้งกับผนังใช้สัญญาณ Zigbee ตัวเซ็นเซอร์ใช้ไฟเลี้ยง5โวลต์ DC ครับพอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ Micro USB มีสาย Micro USB สั้นๆแถมมาให้1เส้นครับใกล้ๆกับพอร์ต USB มีสวิตช์รีเซ็ตเข้าสู่โหมด Pairingที่ด้านหน้าครับมีไฟบอกสถานะอยู่ด้านขวามือสุดนะครับถัดเข้ามาตรงกลางใกล้ๆกันจะเป็นช่องเซ็นเซอร์รับแสงครับวัดระดับความสว่างขนาดของตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่58คูณ58คูณ11มิลลิเมตรครับทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Tuya Smart หรือ Smart Light ครับเชื่อมต่อผ่านทาง Zigbee Gatewayมาดูในส่วนของการแสดงผลที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับตอนนี้ก็คือมีการตรวจพบนะครับว่ามีคนอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็จะมีวงกลมสีแดงๆถัดลงมาก็จะเป็นรายละเอียดค่าที่อ่านได้แล้วก็ค่าที่ทำการตั้งค่าไว้นะครับส่วนแรกก็คือไลท์ครับก็คือระดับความสว่างที่เซ็นเซอร์แสงตรวจจับได้ครับ Sensitivity ก็เป็นความไวในการตรวจจับครับแล้วก็ Target Distance ก็คือตรวจจับระยะห่างของตัวบุคคลนะครับอยู่ที่ประมาณกี่เซนแล้วว่ากี่เมตรถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าครับ Detect Delay 0.2 Fading Time ตั้งค่าหน่วงเวลา10วินาทีล่างสุด Near Detection ก็คือระยะใกล้สุดที่ใช้ในการตรวจจับนะครับแล้วก็ Far Detection ระยะไกลสุดในการตรวจจับตรงนี้เราสามารถปรับตั้งค่าเองได้ครับถัดลงมาด้านล่าง Journal ครับเป็นบันทึกการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ครับถัดมาตรงกลางครับ Link ตรงนี้เข้าไปก็คือเป็นการสร้าง Automation นี่เองครับเราสามารถเข้าได้จากตรงนี้เลยต้องการสร้าง Automation แตะที่เครื่องหมายบวกครับแล้วก็สร้างเงื่อนไขตามปกติครับเราก็เลือกเป็น device status change ก็ได้ครับเลือก Zigbee mmWave ของเราจากนั้นเราก็เลือกค่าที่เราต้องการจะนำมาสร้าง automation นะครับโดยส่วนใหญ่เราคงจะใช้เป็น induction state นะครับก็คือสถานะการตรวจจับการมีอยู่หรือว่าไม่มีอยู่ของคนนะครับก็คือมี no one ไม่มีใครอยู่นะครับหรือว่า human detector ก็คือมีคนอยู่ก็เลือกอันใดอันหนึ่งตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ thenต้องการให้ไปสั่งงานในลักษณะไหน เช่น run the device ไปสั่งเปิดไฟครับเราก็เลือก switch เป็น on เมนูถัดไปก็เมนู setting ครับในส่วนนี้ก็จะมีรูปแบบการใช้งานสำเร็จรูป4รูปแบบให้เลือกใช้งานครับมีแบบ living room toilet bedroom หรือว่า sleep detect ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานนะครับแต่ละรูปแบบก็จะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันไปครับถ้าเราต้องการจะตั้งค่าเองเราก็มาที่เมนูล่างสุดนะครับตรง Title นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างตารางการทำงานขึ้นมาเองก็ได้นะครับรวมถึงการตั้งค่าการตรวจจับความไวต่างๆนะครับระยะใกล้สุดไกลสุดดีเลย์ตั้งค่าการหน่วงเวลาได้หมดเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งค่าตามที่เราใช้งานได้เองครับการตั้งค่าในส่วนของแอปพลิเคชันก็จะมีประมาณนี้เลยครับส
สำหรับการใช้งานร่วมกับ Home Assistant นะครับแนะนำให้ใช้กับ Zigbee to MQTT ถ้านำไปใช้กับ CHA เราจะได้เซ็นเซอร์เข้ามาแค่เหมือนกับมี motion sensor ตัวหนึ่งเท่านั้นครับไม่มีเมนูปรับตั้งค่าใดๆให้เราใช้งานเลยการใช้งานร่วมกับ Zigbee to MQTT เราจะได้ค่าต่างๆของตัวเซ็นเซอร์รวมทั้งการปรับตั้งค่าต่างๆของตัวเซ็นเซอร์ได้ครบถ้วนเหมือนกับเราใช้กับแอปพลิเคชัน Smart Lightแต่ว่าภาษาอาจจะเข้าใจง่ายกว่าใน Smart Light ครับจากการทดลองใช้งานนะครับระยะในการตรวจจับถ้าเทียบระยะที่แอปอ่านได้กับระยะจริงอาจไม่ได้เป๊ะมากครับคงต้องปรับเทียบจากการใช้งานจริงกันแต่ถือว่าการทำงานนั้นเป็นไปตามความต้องการครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยถ้าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุน iPodshop DIY กดที่ปุ่ม Super Thanks ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ